กราบสำนึกคุณพระอนุตตรธรรมมารดาเจ้าพระอาจารย์จี้กงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเหล่านักธรรมอาวุโสทั้งหลายผู้แนะนำผู้รับรองบรรพชนคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมศึกษาธรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายมีมากมายที่ยังไม่รู้ถึงจิตญาณของตนเองนั่นหมายถึงไม่รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณเมื่อเราไม่รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณนั่นหมายถึงมันก็ยากที่จะบำเพ็ญจิตได้ดังนั้นการบำเพ็ญนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องรู้จุดสถิตของจิตญาณเพราะการบำเพ็ญเราจะต้องบำเพ็ญที่จุดญาณตรงนั้นวันนี้หัวข้อที่จะมาร่วมศึกษาก็คือไตรลักษณ์วิถีแห่งจิตซึ่งหลายปีก่อนนั้นผู้น้อยเองก็ได้ร่วมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไตรลักษณ์วิถีแห่งจิตไปบ้างแล้วนะครับวันนี้จะมาร่วมศึกษาทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกนะฮะแล้วเราจะอาศัยไตรลักษณ์นี้บำเพ็ญนะฮะให้ถึงการบรรลุได้อย่างไรนี่คือจุดประสงค์สำคัญที่วิถีอนุตตรธรรมนั้นได้ลงสู่ครัวเรือนวันนี้เราได้รับวิถีอนุตตรธรรมเป้าหมายคือเราก็ต้องอาศัยไตรลักษณ์มาบำเพ็ญในชีวิตประจำวันของเราครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะไม่รู้ไตรลักษณ์แล้วบำเพ็ญสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญนะครับการรู้ถึงไตรลักษณ์นั้นมันก็มีวิธีที่จะรู้นั้นหลายรูปแบบด้วยกันนะครับอริยเจ้าต่างๆในสมัยก่อนนั้นที่ได้รู้จุดสถิตของจิตญาณหรือจุดญาณทวารนี้ก็ด้วยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีแรงมหาปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่ผลักดันให้แต่ละพระองค์นั้นได้ค้นหาในที่สุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อริยเจ้าเหล่านั้นก็ได้พบกับจิตญาณของตนเองได้สำนึกรู้ตรงจุดญาณทวารตรงนั้นและก็มันประคองรักษาจนในที่สุดก็มีสติรู้ตั้งมั่นอยู่ตรงจุดนี้ตลอดเวลานะครับวันนั้นก็คือวันบรรลุธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อได้ฝึกฝนมาจนถึงขณะที่สามารถรักษาจิตญาณให้ตั้งมั่นอยู่ตรงจุดนี้ได้แล้วนะครับเมื่อมีบุญสัมพันธ์กับพระพุทธเจ้าที่ได้บำเพ็ญมาก่อนนั้นก็จะอาศัยเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนั้นมาชี้มาถ่ายทอดหรือมายืนยันว่าสิ่งที่อริยเจ้าเหล่านั้นได้ทรงค้นพบหรือได้ทรงบรรลุนั้นถูกต้องแล้วนะครับอย่างเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลก็มีการชุมนุมสงฆ์ 1,250 รูปโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับตามที่ได้กล่าวทางพระไตรปิฎกนะครับในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงหมุนหยิบดอกบัวขึ้นมาแล้วก็หมุนตรงหน้านะครับซึ่งมีพระสาวกเพียงพระองค์เดียวก็คือพระมหากัสสปะที่ได้รู้ถึงปริศนาหรือความในที่พระเจ้าทรงหมุนดอกบัวนะครับพอพระมหากัสสปะนั้นก็เป็นพระสาวกที่มีอายุมากที่สุดแล้วก็เป็นผู้ที่บำเพ็ญอย่างเคร่งครัดมากนะครับจนมีบางคนบอกว่าใบหน้าของท่านนั้นไม่เคยยิ้มเลยนะครับแต่ในวันที่พระเจ้าได้ทรงหมุนดอกบัวครั้งนั้นพระมหากัสสปะก็แย้มยิ้มขึ้นมาครับต่างฝ่ายต่างก็รู้ซึ่งกันและกันเพราะนั้นจึงมีคำพูดว่าอรหันต์เท่านั้นที่รู้ว่าใครเป็นอรหันต์นะครับเพราะนั้นในเหตุการณ์วันนั้นพระเจ้าทรงอาศัยการหมุนดอกบัวแสดงปริศนาธรรมยืนยันให้กับพระมหากัสสปะว่าที่พระมหากัสสปะได้บำเพ็ญจิตได้สำนึกรู้อยู่ตรงจุดญาณทวารตรงนั้นถูกต้องแล้วครับแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสกับพระมหากัสสปะอีกว่าธรรมะอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในดวงตานั้น
ไม่สามารถสาธยายหรือถ่ายทอดนอกคำสอนนั้นตอนนี้พระมหากัสสปะได้รับธรรมอันนั้นเรียบร้อยแล้วเราสาวก 1,249 รูปต่างไม่เข้าใจต่างงุนงงว่าพระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะได้รับธรรมอันยิ่งใหญ่อะไรนี่คือสิ่งที่ในพระไตรปิฎกไม่สามารถอธิบายได้ว่าความหมายตรงนี้คืออะไรนะครับเพราะนั้นผู้ที่บรรลุแล้วนะครับก็รู้ได้ครับว่าปริศนาธรรมตรงนี้คืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เราคิดจะบำเพ็ญนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องค้นพบจิตญาณของเรานั่นก็คือค้นพบจุดสถิตของจิตญาณนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าถึงจิตญาณแล้วก็จะรู้จุดนี้โดยธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นอริยเจ้าต่างๆทั้งหลายในอดีตนั้นที่ผ่านมาไม่ว่าจะศาสนาใดลัทธิใดต่างๆก็ตามทรงรู้แจ้งและตรัสรู้ที่ตรงจุดนี้ทั้งสิ้นนะครับเพราะจุดนี้เป็นจุดสำคัญครับเพราะจุดสถิตของจิตญาณนั้นเป็นจุดศูนย์รวมของกายกับจิตครับเพราะฉะนั้นกายกับจิตเมื่อเป็นหนึ่งนั่นก็คือก็กลับคืนสู่สภาวะเดิมนั่นก็คือสภาวะธรรมนั่นเองหรือที่เราเรียกว่านิพพานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสภาวะตรงนี้เนี่ยจริงๆแท้จริงแล้วมันก็มีอยู่ในทุกๆคนอยู่ในสรรพสัตว์ต่างๆทั้งหลายนะครับแต่ด้วยเป็นเพราะว่าเราถูกกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงอวิชชาต่างๆเนี่ยมาบดบังทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ภาวะเดิมได้นะครับเราก็ลุ่มหลงมาหลายหมื่นปีนะครับทำให้เราลืมเลือนตัวจริงของเราไปเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ทรงก็คือได้ฝังเมล็ดพันธุ์นะครับในอดีตชาติของการบำเพ็ญตรงนี้มาเมื่อเมล็ดพันธุ์ตรงนั้นมีแรงพลังมากพอจึงทำให้ผลักดันมาพบกับการถ่ายทอดวิถีอนุตตรธรรมแต่ด้วยรากบุญของแต่ละคนนั้นมีมากน้อยไม่เท่ากันบางคนพอได้รับรู้แล้วก็ไม่ใส่ใจอะไรก็แค่รู้แล้วก็หายไปนะครับก็ไม่กลับมาเรียนรู้ศึกษาอีกเลยนะครับบางพวกก็เมื่อรู้แล้วก็กลับมาเรียนรู้ศึกษาทำความดีสร้างบุญภายนอกแต่มิได้ค้นหาหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเข้าหาถึงจิตญาณหรือบำเพ็ญจิตญาณเลยนะครับอีกจำพวกหนึ่งนั้นซึ่งมีน้อยมากนะครับเมื่อรู้ถึงตรงนี้แล้วก็เร่งรีบค้นหาเร่งรีบฝึกฝนนะครับเพื่อที่จะให้เข้าถึงจิตญาณหรือจิตพุทธะตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการบำเพ็ญจิตหรือการบำเพ็ญระดับสูงนะครับเพราะว่าการบำเพ็ญจิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะอนุตตรธรรมถ่ายทอดลงมาก็เพื่อให้เราบำเพ็ญที่จิตพระอาจารย์ตรัสว่าบำเพ็ญธรรมก็คือการบำเพ็ญที่จิตมีวิธีเดียวไม่มีวิธีอื่นครับเพราะนั้นอริยเจ้าทุกพระองค์ต่างได้บำเพ็ญปฏิบัติหรือฝึกฝนณจุดญาณทวารทั้งสิ้นครับเพราะปัญหาที่เราตกสู่การเวียนว่ายที่เราทุกข์ทรมานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าจิตของเราไม่สงบจิตของเราไม่นิ่งจิตของเราไม่เป็นสมาธิครับเพราะนั้นการที่จิตเป็นสมาธินั่นหมายถึงจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกับกายหมายถึงกายกับจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวเพราะนั้นจุดศูนย์กลางหรือจุดเริ่มต้นของความคิดหรือที่เรียกว่าจิตนะครับมันตั้งมั่นอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนั้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ถึงไตรลักษณ์3ประการแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจและที่จะต้องเชื่อได้อย่างถูกต้องนั่นก็คือเราต้องรู้ว่าไตรลักษณ์ที่เราได้รับนั้นมีรูปลักษณ์นะครับซึ่งก็มีหัวข้อบรรยายเกี่ยวกับเรื่องไตรลักษณ์มีรูปลักษณ์หรือไร้รูปลักษณ์ไปแล้วนะครับถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจก็ลองไปฟังบทบรรยายบทนี้ก็จะทำให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าไตรลักษณ์นั้นมีรูปลักษณ์และอยู่บนร่างกาย
นะและที่สำคัญไตรลักษณ์ทั้ง3นั้นก็คือหนึ่งเดียวนั่นก็คือหมายถึงจุดญาณทวารนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยจุดนี้แหละนะเข้าไปหาจิตญาณของเรานะฮะจะต้องอาศัยนะฮะกายสังขารที่ตรงจุดนี้เข้าไปหาจิตญาณเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดจิตสำรวมจิตย้อนมองส่องตนกลับไปตรงจุดนี้ครับนะฮะเมื่อเราสามารถกำหนดจิตหรือสำรวมกลับไปได้แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกนะหรือที่เรียกว่าสติครับความรู้สึกหรือสตินี้เรียกว่าเป็นการรู้สึกตัวทั้งกายและจิตพร้อมกันเพราะจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมเพราะเราจะมีสติแค่ภายนอกกายนะหรือแค่กายอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับมันจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นจึงเรียกว่าสติที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แหละครับเมื่อขณะที่เราสำรวมจิตลงไปเราก็จะรู้สึกนะครับได้นะครับเมื่อเราสามารถทำการรวมจิตกับกายของเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวได้มันก็จะเกิดความรู้สึกความรู้สึกนี้เรียกว่าเป็นเวทนาทางกายนะครับเป็นเวทนาที่ตรงจุดนั้นก็มีมากมายหลายคนในวิถีอันตรธรรมหรือแม้แต่ผู้ที่ไม่ได้รับวิถีอันตรธรรมที่เคยนั่งสมาธิมาบ่อยๆก็สามารถที่จะรับรู้สัมผัสรู้ตรงจุดนี้ได้แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าไอ้การสำนึกรู้หรือการรู้สึกหรือมีสติรู้ตรงจุดนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับหลายคนก็ไม่ใส่ใจหรือไม่ก็เมื่อรู้แล้วก็ไปถามนักธรรมอาวุโสทั้งหลายซึ่งไปถามนักธรรมอาวุโสที่เขาไม่ได้บำเพ็ญไม่ได้ปฏิบัติจริงก็จะมีคำตอบมาว่าอย่าไปสนใจเลยอย่าไปยึดติดมันเลยเพราะจิตเราสะอาดบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับถ้าเราบอกว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรมันหรือไม่ต้องไปสำรวมจิตอะไรตรงจุดนั้นอะไรเลยเนี่ยถามว่าแล้วอนุตตรธรรมจะถ่ายทอดมาทำไมก็คือการถ่ายทอดไตรลักษณ์นั่นเองจะมีการถ่ายทอดมาเพื่ออะไรถ้าเราไม่อาศัยไตรลักษณ์นี้นำพาเราเข้าหาจิตใช่ไหมครับงั้นผู้บำเพ็ญทุกท่านต้องพิจารณาให้ท่องแท้นะครับตรงจุดนี้นะครับเพราะถ้าเราเข้าใจผิดมันจะผิดไปยาวเลยครับเพราะฉะนั้นมีมากมายเมื่อรู้แล้วหรือเข้าใจแล้วว่าจุดนี้เนี่ยหรือไอความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่นำพาเราเข้าไปหาจิตพุทธะของเราหรือจิตเดิมแท้ของเรานะครับเพราะฉะนั้นขณะที่เราสำนึกรู้ตรงนั้นสภาวะจิตของความเป็นพุทธะเนี่ยก็เริ่มค่อยๆส่องแสงสว่างก็ค่อยๆบังเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นการฝึกฝนของเราเนี่ยเรายิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่การสำนึกรู้ตรงนี้พลังตรงจุดนี้หรือพลังแห่งความเป็นพุทธะเนี่ยก็จะค่อยๆสำแดงมากขึ้นเปรียบเหมือนเราเอาแท่งเหล็กเนี่ยไปเผาไฟนะครับยิ่งเราเอาแท่งเหล็กนี้จ่อในไฟที่ร้อนแรงมากเท่าไหร่เหล็กนี้ก็จะค่อยๆร้อนมากขึ้นจนในที่สุดมันแดงแล้วสามารถนำมาตีเป็นมีดดาบได้นั่นคือถึงที่สุดแล้วนะครับเพราะนั้นเหมือนกันวันนี้เราบำเพ็ญธรรมนะครับเราจะต้องประคองรักษาจิตของเราที่ตรงจุดนี้ตลอดเวลาครับนี่คือคำตรัสที่พระอาจารย์จี้กงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทรงชี้แนะนะครับให้เราทำแต่เราก็ไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่นะครับเพราะไม่มีใครที่จะมาเน้นถึงเรื่องราวการบำเพ็ญตรงจุดนี้ให้เรารักษาจิตตรงจุดนี้ให้มันรู้สึกอยู่ที่ตรงจุดนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะคนเหล่านั้นเขาไม่ได้บำเพ็ญไม่ได้ปฏิบัติเขาจึงนำพาให้เราแค่สร้างบุญทำความดีชดใช้หนี้เวรกรรม 60,000 กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแค่สร้างบุญทำความดีช่วยเหลืองานทำต่างๆทั้งหลายเนี่ยนั่นยังไม่ได้หมายถึงเราบำเพ็ญจิตและถ้าเราบอกว่าเราจะต้องสร้างบุญกุศลชดใช้เจ้ากรรมในเวรหรือหนี้เวรกรรม 60,000 กว่าปีให้หมดเราถึงจะบรรลุนั้นคงไม่ใช่ละครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะสร้างบุญกุศลไปชดใช้หนี้เวรกรรม 60,000 กว่าปีเพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียวครับถึงมันทำได้มันก็ไม่มีทางที่จะบรรลุได้ครับเพราะการสร้างบุญมันไม่ได้เกี่ยวกับการบำเพ็ญจิต
นะครับมันเป็นการทำความดีภายนอกเท่านั้นใช่ไหมครับอย่างที่เรารู้ว่าทรัพย์เป็นทานแรงกายเป็นทานธรรมะเป็นทานแล้วมันเกี่ยวกับจิตตรงไหนครับเพราะฉะนั้นที่เราคิดกันว่าทำไปเรื่อยๆเถอะเดี๋ยวมันบรรลุเองบอกได้เลยครับมันไม่มีทางบรรลุเองหรอกครับมันต้องบำเพ็ญจริงๆครับอันนี้คือเราถูกปลูกฝังกันมาอย่างนี้เราก็เลยเชื่อกันอย่างนี้ว่าไม่เป็นไรเราทำความดีไปเรื่อยๆอย่างน้อยบำเพ็ญปฏิบัติไม่หลุดพ้นในชาตินี้อย่างน้อยก็ไปบำเพ็ญเบื้องบนที่ด่านจือหยางกวนนะครับบอกได้เลยนะครับผู้ที่จะไปจือหยางกวนนั้นไม่ง่ายนะครับเพราะจะผ่านด่านตรีเทพพิทักษ์ได้นั้นทุกคนจะต้องเข้าใจในความหมายของไตรลักษณ์3ประการอย่างชนิดที่ว่าพอสมควรหรือดีพอครับถึงจะผ่านด่านตรีเทพไปได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำความเข้าใจหรือเรียนรู้หรือศึกษาในหนังสือท่องพุทธาลัยครับเราจะได้เข้าใจถึงการผ่านด่านตรีเทพพิทักษ์ตรงนี้ว่ามันยากแค่ไหนยังไงนะครับเพราะมีสิ่งศิษย์ทั้งหลายทรงอธิบายถึงความหมายต่างๆไว้ในหนังสือท่องพุทธาลัยไว้อย่างละเอียดมากนะครับเพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญทุกคนจะต้องอ่านศึกษาทำความให้เข้าใจตรงนี้ให้ถ่องแท้เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่อ่านรอบเดียวแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องอ่านบ่อยๆครับเพราะการอ่านแต่ละครั้งนั้นมันจะทำให้เราซึมซาบและเข้าใจทีละนิดและที่สำคัญเราจะต้องอาศัยจิตพุทธะหรือจิตหนึ่งของเราตรงจุดนั้นเนี่ยไปสัมผัสรับรู้ในพระโอวาทต่างๆเหล่านั้นเราถึงจะเข้าใจถึงแก่นแท้ของความหมายของคำสอนเหล่านั้นได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะครับเราสำนึกรู้ตรงจุดนั้นได้แล้วอันนี้สำคัญมากครับเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นครับเพราะถ้าตราบใดที่เรายังไม่สามารถสำนึกรู้ตรงจุดนี้ได้นั่นเปรียบหมายถึงเรายังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับมันจะเริ่มต้นยังไงครับในเมื่อเรายังเข้าไม่ถึงจิตเราเลยครับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าถึงตรงนี้ได้แล้วรู้สึกตรงนี้ได้แล้วที่สำคัญครับเราจะทำยังไงให้เราเชื่อมั่นว่าไอ้การสำนึกรู้ตรงนี้แหละคือการเข้าถึงสภาวะของจิตพุทธะแล้วแต่ตอนที่เราฝึกฝนใหม่ๆเนี่ยสภาวะจิตพุทธะของเรามันยังมีพลังเพียงเล็กน้อยหรือแสงสว่างหรือแสงปัญญาที่ส่องออกมานั้นมันก็ยังน้อยนิดมากเพราะฉะนั้นไอ้พลังตรงนี้ที่น้อยนิดเนี่ยมันจะไปสู้กับอัตตาความยึดมั่นถือมั่นต่างๆที่เราสั่งสมมานานแสนนานเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่นะครับมีการผลักดันที่อย่างสุดกำลังครับเราถึงจะพาตัวเองก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญนั้นจะต้องก้าวหน้าไม่ถดถอยครับนี่คือปณิธานข้อ4ใน10ข้อครับที่เราตั้งมาแล้วตอนที่เรารับวิถีอนุตตรธรรมเพราะถ้าเราไม่ก้าวหน้ามันก็คือถดถอยเพราะฉะนั้นเส้นทางมันมีแค่2ทางเท่านั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญมันจะต้องมีก้าวหน้าไปเรื่อยๆครับเราถึงจะถึงเป้าหมายได้นะครับเหมือนวันนี้เราเดินทางเราอยู่กรุงเทพเราจะไปเชียงใหม่เราตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับเราก็เริ่มต้นที่กรุงเทพขนาดเริ่มต้นเราต้องรู้แล้วเป้าหมายเราคือกรุงเทพที่เชียงใหม่เราจะไปเส้นทางไหนเพราะฉะนั้นการเดินทางมันจะต้องเดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆครับใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเดินไปขับไปสัก10กิโลแล้วก็ถอยหลัง5กิโลขับไป5กิโลถอยหลัง20กิโลอย่างนี้แล้วถามว่าเมื่อไหร่เราจะถึงเป้าหมายใช่หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นในเส้นกราฟแน่นอนโอเคมันเป็นไปไม่ได้ที่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันจะมีขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนมันจะมีขึ้นลงขึ้นลงแต่ไอ้คำว่าขึ้นลงเนี่ยแต่แนวโน้มนั่นคือเมื่อเราตีเส้นกราฟแล้วมันจะเป็นแนวขึ้นเพราะนั้นจะขึ้นมากขึ้นน้อยนั่นแสดงให้เห็นว่าเรากำลังก้าวหน้าครับเรามีโอกาสที่จะถึงเป้าหมายได้ครับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบใน1วันเราจะบำเพ็ญอย่างไรอยากให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใน1วันเนี่ยเราใช้จิตอะไรมาดำเนินนะครับแน่นอนเมื่อก่อนที่เรายังไม่รู้วิถีธรรมเรายังไม่เคยบำเพ็ญจิตเลยแน่นอนนั่นก็คือจิตปุถุชน
จิตปุถุชนก็คือจิตที่มันมีอัตตาความยึดมั่นถือมั่นถ้าเราพูดในทางธรรมมันก็คือเรียกว่าจิตมารนั่นเองนะก็คือจิตที่ไม่ได้นำพาเราเข้าหาสภาวะของความเป็นพุทธะมันก็คือสภาวะที่ตรงกันข้ามกับพุทธะมารกับพุทธะคือสิ่งที่ตรงกันข้ามแต่วันนี้เราไม่เรียกตัวเองว่ามารแน่นอนเราก็เรียกว่าเรายังเป็นปุถุชนหรือเป็นผู้บำเพ็ญอยู่แต่ถ้าเรียกตัวเองว่ามารมันดูน่ากลัวใช่ไหมครับเพราะนั้นเราจึงหลอกตัวเองว่าเราแค่ยังเป็นผู้บำเพ็ญนะฮะมันยังมีความหวังใช่ไหมฮะแต่ที่สำคัญนะฮะเมื่อเราได้รับรู้แล้วเราเร่งรีบที่จะมุ่งมั่นบำเพ็ญเข้าหาจิตของเราให้มากขึ้นทุกๆวันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้นะยังไม่สำนึกรู้ยังเข้าไม่ถึงจิตพุทธะของเราตรงจุดนั้นเนี่ยนั่นแสดงว่าเราก็กำลังเดินหันหลังให้จุดนั้นเดินหันหลังให้กับจิตพุทธะของเราทุกวันเพราะฉะนั้นการเดินหันหลังมันก็คือเดินออกห่างเพราะฉะนั้นยิ่งเราเดินออกห่างเท่าไหร่นานไปเท่าไหร่นะนั่นแสดงว่าเราก็กำลังพอกพูนอัตตาความยึดมั่นกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงเนี่ยมากขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นเวลายิ่งนานเท่าไหร่อัตตามันก็พอกพูนยิ่งหนาขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะย้อนหลังกลับหรือหันหลังกลับเนี่ยมันจะยากครับนะมันจะยากครับนะที่สำคัญผู้ที่เดินอยู่ข้างหน้าครับนั้นคนที่เดินอยู่ข้างหน้าแล้วมีคนเดินตามหลังมากมายเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับเพราะถ้าเราเดินถูกแน่นอนนะบุญกุศลยิ่งใหญ่ครับแต่ถ้าเราเดินผิดนำพาผิดนั่นก็คือหนี้กรรมบาปที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับแต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตของเราและชีวิตของบรรพชนและของแต่ละคนเลยครับมันมีผลพวงตรงนี้ไปอย่างมากมายครับนะฮะเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญของเราจะต้องทำหรือรักษาจิตของเราเข้าหาจิตของเราให้มากขึ้นทุกวันนะครับเริ่มต้นถ้าเราเริ่มต้นจาก1ก็คือ1วินาทีแน่นอนมันไม่มีใครเริ่มต้นทีเดียว5วินาที10วินาทีหรือ1ชั่วโมงทุกคนจะต้องเริ่มต้นที่1วินาทีก่อนใช่ไหมครับนะการขึ้นบันไดก็เช่นเดียวกันนะเราก็ต้องขึ้นบันไดขั้นแรกก่อนมันถึงจะขึ้นไปบันไดขั้นที่2ได้ขั้นที่3ได้ใช่ไหมฮะตามธรรมชาติการขึ้นบันไดแน่นอนเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะจนถึงขั้นสูงสุดหรือชั้นบนสุดนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นในแต่ละก้าวแน่นอนมันก็จะมีช่วงระยะเวลาที่สั้นยาวไม่เท่ากันนะครับเพราะในบางช่วงที่เราเจออุปสรรคมันอาจจะทำให้เราก้าวช้าไปหน่อยบางช่วงที่มันราบลื่นมันก็ทำให้เราก้าวเร็วหน่อยนะครับแต่แน่นอนที่สำคัญมันจะต้องไม่มีการก้าวถอยหลังนะฮะเพราะถ้าก้าวถอยหลังนั่นคืออันตรายแล้วนะครับเพราะธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้ครับที่คนขึ้นบันไดแล้วจะก้าวถอยหลังแต่มันอาจจะไปสะดุดแล้วก็ทำให้เราตกลงมาจากบันไดนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเมื่อสะดุดเราล้มเราตกจากบันไดเราจะเกิดความเจ็บปวดตรงนั้นนะฮะโอกาสที่เราจะกลับขึ้นไปอีกมันจะยากครับเพราะเราอาจจะไม่มีแรงพอไม่มีกำลังพอหรือไม่สามารถขึ้นไปได้อีกเลยถ้าเราเดินไม่ได้แข้งขาเราหักใช่ไหมครับนะฮะมันก็จะยากนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางเส้นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญครับซึ่งเราจะต้องมีผู้นำทางที่เยี่ยมยอดนะครับแน่นอนวันนี้เราทุกคนคือศิษย์ของพระอาจารย์ใช่ไหมครับพระอาจารย์ก็มาประทานพระโอวาทแล้วก็ยังอัญเชิญสิ่งศิษย์ทั้งหลายลงมาประทานพระโอวาทอีกมากมายเพื่อที่จะตอกย้ำที่จะย้ำเตือนเพื่อที่ชี้แนะให้เรารู้ถึงการบำเพ็ญว่าเราจะต้องทำอย่างไรแต่ประเด็นสำคัญเราจะเข้าใจในความหมายของพระโอวาทเหล่านั้นแค่ไหนแล้วครับใช่ไหมครับเพราะพระอาจารย์ไม่ได้มาอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาขณะที่เราเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆทั้งหลายเราจะสามารถไปถามพระอาจารย์ได้ซึ่งมันยากใช่ไหมครับเพราะนั้นเราจะต้องหานักธรรมอาวุโสหรือผู้ที่บำเพ็ญร่วมกันที่เขาสามารถรู้เส้นทางนี้นั่นคือสิ่งที่เราต้องค้นหาให้พบนะฮะซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยแต่มันก็ไม่ยากครับนะฮะหลายคนบอกว่าแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะแล้วใครล่ะนะ
จะเป็นคนนำทางตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพิจารณามองให้เห็นสิครับว่าคนที่เขานำทางเราเนี่ยเขาบอกเขาสอนเราให้เข้าหาจิตพุทธะของเราตรงนี้อยู่เสมอหรือเปล่าเขาทำด้วยหรือเปล่าขณะที่เขาพูดสอนเราเขาทำด้วยหรือเปล่าครับถ้าเขาพูดแต่เขาไม่ได้ทำมันก็เปล่าประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการศึกษาธรรมนั้นบางครั้งนั้นเราฟังธรรมะฟังนักบรรยายพูดบรรยายเกี่ยวกับเรื่องธรรมะแต่ไม่เคยพูดถึงเรื่องการบำเพ็ญจิตแม้แต่คำเดียวเลยบางคนก็อาจจะมีพูดบ้างเล็กน้อยเราต้องมันย้อนมองส่องตนนะก็พูดแค่ในเนื้อหาที่เขาเรียกว่าเป็นหลักการเราก็รู้ว่าต้องย้อนมองส่องตนแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าการย้อนมองส่องตนนั้นทำอย่างไรแล้วเราจะทำเป็นไหมครับเมื่อทำไม่เป็นเราจะสามารถไปถึงเป้าหมายหรือเปล่าครับมันก็ไปไม่ถึงแน่นอนนะครับหลายคนครับศึกษาธรรมะบอกกับตัวเองว่าเราต้องมีความพอใจมีความพอเพียงนะครับเราทำได้แค่นี้เราก็พอแล้วหลายคนเนี่ยมักน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะบำเพ็ญให้บรรลุเนี่ยเรามักน้อยไม่ได้ครับเราต้องมักมากครับเพราะการมักมากตรงนี้มันจะทำให้เรามีพลังที่จะผลักดันเพราะถ้าเราไม่มีความอยากที่จะไปนิพพานไม่มีความอยากที่จะหลุดพ้นอย่างเต็มร้อยเนี่ยแล้วเราจะมีพลังมีแรงผลักดันอะไรที่จะให้เราไปนิพพานใช่ไหมครับมันก็ไม่คิดที่จะค้นหาไม่คิดที่จะฝึกฝนไม่คิดที่จะเรียนรู้ครับมันก็ทำไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันไปไม่ถึงแน่นอนครับไปไม่ถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญมันจะต้องก้าวหน้าทุกวันงั้นที่สำคัญต้องเริ่มนับหนึ่งได้แล้วครับถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่ง2มันจะมาได้ยังไง3จะมาได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญนั้นทุกคนไม่ว่าอดีตที่ผ่านมานานแสนนานแค่ไหนมาจนถึงปัจจุบันนี้คนที่บำเพ็ญบรรลุไปแล้วล้วนบำเพ็ญเหมือนกันหมดและที่สำคัญบำเพ็ญที่จุดญาณทวารเหมือนกันหมดครับเพราะธรรมะเป็นหนึ่งเดียวครับมันจะมี2จะบอกว่าบำเพ็ญตรงจุดญาณทวารแบบหนึ่งจะมีการบำเพ็ญตรงลิ้นปี่อีกแบบหนึ่งไม่ใช่แน่นอนนะครับมันมีจุดก็จุดเดียวครับเพราะนั้นจุดศูนย์กลางของวงกลมมีแค่จุดเดียวครับจุดศูนย์กลางของร่างกายและจิตก็มีเพียงจุดเดียวมันจะมี2ไม่ได้ครับเพราะทุกคนก็มีดวงญาณที่มาจากพระแม่องค์ธรรมารดาเช่นเดียวกันมาจากพระเจ้าองค์เดียวกันชื่อจะเรียกต่างกันไม่สำคัญตามภาษาตามศาสนาแต่ความหมายแท้ที่จริงคือสิ่งเดียวกันเพราะนั้นทุกคนก็คือลูกของพระแม่องค์ธรรมเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับเพราะนั้นเราจะต้องมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะผลักดันให้เรานั้นไปสู่เป้าหมายหรือกลับคืนสู่ภาวะเดิมของเรานะครับเพราะฉะนั้นทุกคนคือพุทธอริยเจ้าทั้งหลายทั้งสิ้นแต่วันนี้เราลงมาเกิดกายแล้วเราก็มาติดกับมาลุ่มหลงอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆก็เกิดอัตตาความยึดมั่นต่างๆจึงทำให้เราหลงลืมตัวเองไปทำให้จิตของเราที่ตั้งมั่นอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนั้นออกห่างไปแยกตัวออกไปจากที่มันรวมเป็น1ตอนนี้มันกลายเป็น2แล้วเมื่อเป็น2นั่นก็คือมันก็ทำให้เราตกสู่กระแสของการเวียนว่ายตายเกิดครับเพราะฉะนั้นเราจะหลุดพ้นได้เราจะต้องรวมกายกับจิตของเราให้เป็นหนึ่งเดียวที่จุดญาณทวารเท่านั้นครับไม่มีจุดอื่นครับและไม่มีวิธีอื่นเพราะการบำเพ็ญนั้นจะต้องสำนึกรู้สำรวมลงไปที่ตรงจุดนั้นต้องอาศัยเวทนาความรู้สึกตรงจุดนั้นเข้าไปสัมผัสรู้ถึงจิตญาณเมื่อเรารู้สึกที่ตรงจุดนั้นแล้วเราจะต้องประคองรักษาให้มากขึ้นทุกๆวันแน่นอนในช่วงการฝึกฝนในการบำเพ็ญเนี่ยเราจะต้องเจอเรื่องราวเจอการทดสอบต่างๆมากมายนะครับเพราะนั้นปัจจุบันนี้พระยามารนั้นได้รับบัญชาจากพระแม่องค์ธรรมารดามาสอบผู้บำเพ็ญจริงนะครับเพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญไม่จริงมารไม่สอบหรอกครับเพราะว่าเราเป็นพวกของเขาแล้วเขาจะสอบเราทำไมเขาจะสอบคนที่บำเพ็ญจริง
คือคนที่ไม่พยายามที่จะเป็นพวกของเขาใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเขารู้ว่าเราเริ่มบำเพ็ญเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็จะหาทางสอบเราแล้วนะครับทำให้เราเลิกล้มการบำเพ็ญทำให้เราออกห่างจากผู้ที่บำเพ็ญจริงนะครับเพราะถ้าเราเดินคนเดียวในท่ามกลางหมู่มารแน่นอนเราเอาตัวไม่รอดแน่นอนเราก็จะต้องคล้อยตามเข้าไปใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มนะฮะผู้บำเพ็ญที่มีพลังถึงแม้มีจำนวนน้อยแต่มีพลังอันยิ่งใหญ่นะฮะก็สามารถที่จะช่วยขับผลักดันหรือดึงเราให้ออกห่างจากกระแสตรงนั้นออกมาได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยสำคัญมากครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราทำคนเดียวได้เดินคนเดียวได้น่ากลัวครับนะฮะน่ากลัวครับเราคิดง่ายๆสิครับในเมื่อเริ่มต้นน่ะพลังเรายังไม่มีนะฮะยังมีเล็กน้อยเลยแล้วเราจะไปสู้อะไรกับนะฮะอัตราของตัวเราและนะฮะการทดสอบของพยามารต่างๆทั้งหลายล่ะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับพระอาจารย์ก็เคยบอกว่านะเราจะต้องบำเพ็ญเกาะกลุ่มกันให้เหนียวแน่นแต่คำว่ากลุ่มตรงนี้มันคือกลุ่มอะไรล่ะกลุ่มของผู้ที่บำเพ็ญจริงหรือกลุ่มที่ไม่บำเพ็ญล่ะครับแล้วเราต้องแยกให้ออกว่ากลุ่มบำเพ็ญกับกลุ่มที่ทำงานทำนะครับกลุ่มบำเพ็ญจริงก็คือผู้ที่มันเรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจประคองรักษาจิตอยู่ที่ตรงจุดญาณนะฮะแต่กลุ่มของผู้ทำงานทำก็คือทำแต่งานทำไปตามที่อาวุโสสั่งตามประเพณีตามแนวทางที่สอนกันมาทำกันมาอยู่ทุกวันนั่นก็คือกลุ่มที่บำเพ็ญปฏิบัติทำงานทำกันไปภายนอกนะครับนะเพราะนั้นตรงนั้นเราก็ไม่ออกห่างครับเพราะเราจะต้องไปสร้างบุญกุศลและผูกบุญสัมพันธ์กับผู้คนทุกๆคนนะครับแต่ที่สำคัญเราจะต้องเกาะกลุ่มกับผู้ที่บำเพ็ญจริงนะเพื่อเราจะได้เรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็จะได้ช่วยกันประคับประคองยามที่เราเจอการทดสอบต่างๆนะฮะมันจึงทำให้เรานั้นสามารถเดินต่อไปได้ครับไม่งั้นเราถดถอยหรือคล้อยตามไปตามกระแสของเขาหรือกลายไปเป็นพวกของเขาแน่นอนครับนะฮะเพราะการบำเพ็ญจะต้องก้าวหน้าไม่ถดถอยวันนี้เราเริ่มต้นจาก1 วินาทีนะรักษาไปเรื่อยๆประคองไปเรื่อยเป็น5 วินาที10 วินาทีนะมากขึ้นไปเรื่อย5 นาที10 นาทีเพราะฉะนั้นแต่ละวันเราจะต้องทำให้ได้มากขึ้นหากวันนี้เราทำได้5 นาทีแล้วพรุ่งนี้ก็จะต้องเป็น10เป็น20เป็น1 ชั่วโมงเป็น2 ชั่วโมงไปเรื่อยๆนั่นแสดงว่าเราก้าวหน้าครับโอกาสที่เราจะถึงเป้าหมายหรือถึงการบรรลุนั้นก็มีแน่นอนแต่ถ้าเราทำบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับเหมือน1 วันมี24 ชั่วโมงหลายคนทำได้3 ชั่วโมงแต่3 ชั่วโมงก็ทำได้อยู่แค่นี้แหละครับวันนี้ก็3 ชั่วโมงพรุ่งนี้ก็3 ชั่วโมงไปอีก5 วันก็ยังได้3 ชั่วโมง1 เดือนก็3 ชั่วโมงทุกคนคิดเหรอครับว่าเราจะประคองรักษาไอ้3 ชั่วโมงนี้ได้ไปตลอดและแค่3 ชั่วโมงนี้มันพอหรือเปล่าครับนะถ้า3 ชั่วโมงที่เรารักษาจิตของเราได้นั่นก็คือเราอาศัยจิตพุทธะดำเนินได้แค่3 ชั่วโมงแล้วที่เหลืออีก21 ชั่วโมงล่ะครับเราใช้จิตอะไรดำเนินเคยคิดบ้างไหมครับไม่ใช่คิดแค่ว่า3 ชั่วโมงเราทำได้เราต้องคิดครับว่าไอ้ที่เหลืออีก21 ชั่วโมงที่ทำไม่ได้ถามว่าเราใช้จิตอะไรดำเนินมันก็คืออัตตามันก็คือจิตมารนั่นเองถามว่าอัตตาหรือจิตมารเนี่ยมันจะพาเราเข้าหาจิตพุทธะหรือครับมันก็มีแต่พาให้เราพอกพูนอัตตาความยึดมั่นถือมั่นกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงนั้นมากยิ่งขึ้นทุกๆวันสะสมไปทีละนิดทีละนิดเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญของเรานั้นเราจะต้องทำอย่างไรให้เกินครึ่งหนึ่งก็คือ12 ชั่วโมงคือต้องรักษาจิตของเรารวมๆแล้ววันหนึ่งต้องเกิน12 ชั่วโมงนั่นหมายถึงเราเริ่มปลอดภัยครับนั่นหมายถึงจิตพุทธะของเรากับจิตอัตตาของเราหรือจิตมารเนี่ยมันเริ่มก้ำกึ่งกันละแต่เมื่อไหร่ที่เราทำได้มากกว่าเราก็จะมีพลังต่อสู้กับอัตตาได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราทำได้60นะฮะอัตตา40เป็นไงหักลบแล้วเรายังเกินอัตตายังมีพลังเหลือ20เราก็ยังพอถูถ่ายไปได้ใช่ไหมครับนะฮะแต่บางช่วงเราเจอแรงกรรมวิบากกรรมแล้วมันทำให้จิตเราตกจากที่เรามี60มันอาจจะตกไป30นะฮะเราเหลือ30นะฮะอัตตาก็ขึ้นมาเป็นจิต10เราก็จะสู้ไหวไหมครับก็ไม่ไหวเราก็พ่ายแพ้ไป
นะครับเราก็ถดถอยแล้วเราก็ไม่ค่อยทำแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มากขึ้นกว่า50เป็น60 70 80ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราทำได้70เป็นไงครับนะฮะอัตรา30หักลบแล้วเรายังเกินอีก40นะพลังเราเหลือเฟือนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เกินสัก 75% นั่นถือว่าปลอดภัยครับนะฮะปลอดภัยเพราะถ้าเราตกมานะฮะ30เป็นไงครับนะฮะเรายังไหวไหมครับก็ยังไหวนะครับนะฮะเพราะในบางช่วงนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นขณะที่เราตกเราจะต้องรีบทำยังไงให้จิตของเราเนี่ยมีพลังเพิ่มขึ้นให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นขณะที่เราเจอวิบากกรรมต่างๆและจิตของเราตกไปนะการออกห่างจิตตรงนั้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องมาพูดคุยนะส่งเสริมให้กำลังใจนะสำหรับผู้ที่ร่วมบำเพ็ญด้วยกันมันจึงจะทำให้เรามีพลังนะกลับคืนมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ในช่วงการบำเพ็ญจิตเราจะไม่ตกมันก็จะมีขึ้นลงครับแต่เมื่อลงแล้วเราจะทำยังไงให้มันรีบขึ้นมาให้พลังมันกลับมาให้มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าครับมันเหมือนเราปีนเขาอะปีนแล้วเราตกมานะฮะถ้าเราไม่มีกำลังใจเป็นไงครับนะเราก็ไม่ไหวแล้วไม่มีเรี่ยวแรงเราก็ไม่ขึ้นต่อแล้วแต่ถ้ามีคนที่คอยให้กำลังใจของเราสู้นะอย่ายอมแพ้นะเพื่อตัวเราเพื่อบรรพชนของเรานะเราก็จะมีกำลังใจต่อสู้ขึ้นไปอีกครับเพราะฉะนั้นการที่เราขึ้นลงขึ้นแล้วตกขึ้นแล้วตกเราขึ้นบ่อยๆมันก็จะช่ำชองเลยครับนะฮะมันก็จะง่ายแล้วครับมันจะเริ่มเคยชินแล้วครับนะฮะเพราะแน่นอนครับการบำเพ็ญธรรมนะฮะจะบำเพ็ญแบบเรียบง่ายแบบสบายไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นเราจะบรรลุได้มารจะสอบเราแบบถึงที่สุดครับนะฮะเรียกว่าอะไรที่เราไม่เคยเจอเราก็จะต้องเจอเราจะต้องผ่านให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมารเขาจะสอบเราทุกรูปแบบครับนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราร่วมบำเพ็ญกันเราจะต้องพร้อมรับการทดสอบทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นการฝึกฝนนั้นมันจะทำให้เราชำนาญช่ำชองเมื่อเราเจอการทดสอบจริงๆเราจะสามารถฝ่าฟันการทดสอบต่างๆเหล่านั้นไปได้เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญวิถีแห่งจิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจในความหมายที่แท้จริงเข้าใจว่าการเข้าถึงจิตของเรานั้นนะและใช้จิตของเราตรงนั้นนะไปดำเนินนะเราถึงจะสามารถที่จะก่อเกิดพลังแห่งปัญญาตรงนั้นสามารถที่จะฝ่าฟันแล้วก็กระจ่างแจ้งในสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายได้มันจึงทำให้อัตราความยึดมั่นของเราเบาบางลงได้จริงครับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการสอบมันหนักขนาดชนิดที่ว่านะมันต้องให้เราวางทุกอย่างครับไม่ว่าจะพ่อแม่สามีภรรยาลูกนะบางครั้งมันสอบหนักขนาดนั้นเลยครับถ้าเราไม่วางเราไปต่อไม่ได้ครับนะครับการวางไม่ได้หมายถึงเราไม่ช่วยเขานะครับเพราะวางตรงนี้ชั่วขณะเพื่อที่จะให้เราไปถึงตรงนั้นเมื่อเราไปถึงที่สุดตรงนั้นเราจึงสามารถช่วยทุกๆคนได้ครับใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไปไม่ถึงเราช่วยแค่กายของพ่อแม่เป็นไงครับบรรพชนเราก็ช่วยไม่ได้เราก็เสร็จครับเราหลงกลครับเพราะว่าทุกวันนี้เรายึดติดอยู่ในรูปลักษณ์ยึดติดอยู่ในวัตถุต่างๆยึดติดในตัวบุคคลต่างๆเพราะมันมองเห็นมันจับต้องได้มันจึงทำให้เราหลงแต่บรรพชนของเรามีมากมายที่รอเราอยู่อีกเฉียดชั้นนะครับรอความหวังตรงนี้ครับตราบใดที่เราไม่บรรลุเราจะช่วยท่านได้ไหมครับยากครับบุญกุศลที่เราสร้างทรัพย์เป็นทานแรงกายเป็นทานธรรมะเป็นทานเนี่ยมันเล็กน้อยเท่านั้นมันแค่ทำให้บรรพชนผ่อนคลายความทุกข์ในชั่วขณะชั่วคราวเท่านั้นเองแต่เมื่อไหร่ที่เราบรรลุบรรพชนของเราก็จะหลุดพ้นจากนรกภูมิตรงนั้นทันทีครับไปบำเพ็ญที่จิ๋วหยางกวนครับแล้วก็ในที่สุดก็ลงมาเกิดในยุคของพระศรีอานแล้วบำเพ็ญต่อในยุคนั้นครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องเร่งรีบที่จะจุดช่วยผู้คนให้รู้ถึงหนทางของการบำเพ็ญและช่วยกันผลักดันให้ทุกคนบำเพ็ญให้ก้าวหน้าขึ้นทุกๆวันครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ก้าวหน้าเราก็คือถดถอยเมื่อถดถอยโอกาสที่เราจะบรรลุก็ยากครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้กับผู้บำเพ็ญนะครับขอให้ทำความเข้าใจเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจนะครับว่าสัจธรรมต่างๆทั้งหลายบอกให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเดินไปข้างหน้าต้องก้าวไปข้างหน้าครับเช่นเดียวกับการบำเพ็ญเราก็จะต้องก้าวไปข้างหน้าทุกๆวัน
จะมากจะน้อยก็ต้องก้าวครับจะต้องมากขึ้นครับเพราะนั้นโอกาสที่เราจะไปถึงซึ่งบรรลุธรรมบรรลุจิตญาณของเรานะก็มีแน่นอนครับนั้นขอให้ทุกคนโชคดีครับมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็มาร่วมศึกษากันได้เสมอครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ